บรรยากาศยามเช้าบนถนน304นะครับช่วงกบินบุรีโคราชนะครับผมจะเห็นว่ามีรถขนส่งนะครับคอนเทนเนอร์ขนส่งน้ำมันปิโตรเลียมต่างๆนะครับมากมายเลยนะครับทางโน้นคือตลาดทิปท็อปนะครับแล้วก็มีบขส.กบินบุรีซ่อนตัวอยู่ข้างในนะครับสามารถเข้าทางแมคโครนะครับทางโน้นนะครับสุดสายตาหรือเข้าทางถนน33สุวรรณสอนก็ได้นะครับตรงช่องระหว่างธนาคาร SCB กับ K-Bank นะครับเช้าก็ยังไม่คึกคักนะครับแต่ถ้าช่วง5โมงเย็นนะครับสุดๆไปเลยสี่แยก3ทหารกบินบุรีนะครับเราอยู่บนถนน304นะครับกำลังจะเลี้ยวเข้าไปที่ถนน33สุวรรณสอนนะครับเป็นสุวรรณสอนขาเข้านะครับกบินบุรีมุ่งหน้าประจันตคามครับก็เป็นทางนี้ที่คุ้นเคยนะครับนำเสนอเกือบทุกเช้าหรือไม่ก็เย็นนะครับวันนี้ฟ้าสวยมากนะครับ